องคุลิมานโจรที่น่าสงสารที่สุดสวัสดีค่ะพบกับเตจากเผือกสีขาวนะคะวันนี้เตจะมาเล่าเรื่ององคุลิมานจอมโจรอันโด่งดังในสมัยพุทธกาลที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆจิตใจโหดเหี้ยมฆ่าคนมากมายจนจำไม่ได้ต้องตัดนิ้วคนที่ตายเอามาเรียงไว้ที่คอน่ากลัวมากจนพระพุทธเจ้าไปโปรดและได้บวชค่ะได้ยินกันมาประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้ารู้ประวัติของท่านจะรู้ว่าน่าสงสารกว่าที่คิดเนื้อแท้ท่านเป็นคนดีด้วยซ้ำแต่เพราะเหตุการณ์บางอย่างเปลี่ยนชีวิตทำให้ท่านต้องมีชะตากรรมอย่างที่เห็นตอนที่อ่านแทบจะเช็ดน้ำตาป้อยๆเลยค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงแต่มาเล่าให้ฟังแล้วถ้าอยากสนับสนุนช่องกดสมัครสมาชิกกดซุปเปอร์แตงได้แล้วที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งช่องเผือกสีขาวไว้นะคะจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆก่อนใครถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยองคุลิมานเกิดในวรรณพราหมณ์พ่อชื่อภัคววะเป็นปุโรหิตของพระเจ้าประเสนที่โกศลแม่ก็เป็นพราหมณ์ในวรรณะเดียวกันชื่อว่ามันตานีในวันที่ทารกน้อยคนนี้เกิดก็มีเหตุอาเพศเกิดขึ้นคืออาวุธนานาชนิดทั่วทั้งพระนครรวมถึงในห้องนอนของพระราชาก็เกิดลุกโพลงค่ะลุกโพลงแปลว่าอะไรแปลว่าสว่างวาบพระราชาเห็นดังนั้นก็เกิดความกังวลใจนอนไม่หลับยิ่งเป็นพระเจ้าประเสนที่โกศลด้วยถ้าใครเคยฟังประวัติของท่านก็จะรู้ว่าท่านเป็นคนขี้กังวลตกใจง่ายตอนนั้นปุโรหิตผู้เป็นพ่อได้เห็นก็ตรวจดูทันทีว่าบ้านเมืองกำลังจะเกิดเหตุการณ์อะไรรุ่งขึ้นได้เข้าไปเฝ้าพระราชาถามถ่ายว่าเป็นยังไงบรรทมดีไหมพระเจ้าค่ะจะดีได้ยังไงดาบของเราในห้องนอนสว่างวาบขึ้นจะมีอะไรเป็นตายร้ายดีหรือเปล่าปุโรหิตจึงรายงานว่าโดยอานุภาพของทารกที่เกิดเมื่อคืนทำให้อาวุธนานาชนิดในพระนครนี้สว่างโพลงขึ้นเขามีดวงเป็นโจรซึ่งก็คือลูกชายของข้าพเจ้าเองพระเจ้าค่ะพระราชาจึงถามว่าจะเป็นโจรคนเดียวหรือเป็นหัวหน้าโจรล่ะเป็นโจรคนเดียวจะให้ประหารเขาเลยไหมพะยะค่ะปุโรหิตก็อย่างเชิงใจของพระราชาถ้าเป็นโจรคนเดียวไม่ได้มีผลต่อเราก็ไม่เป็นไรหรอกเลี้ยงเขาไว้ก่อนก็ได้ตอนจะตั้งชื่อก็เลยเอาเหตุที่เกิดมาตั้งคือเด็กคนนี้พอเกิดมาก็เบียดเบียนหัวใจของพระราชาเลยแปลว่าหิงสกะเลยตั้งชื่อแก้เคล็ดว่าอหิงสกะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนอหิงสกะเติบโตมาอย่างดีด้วยความที่เป็นลูกของปุโรหิตผู้ใหญ่ในราชสำนักจึงมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายและมีเกียรติที่สำคัญมีความแข็งแรงเป็นพิเศษคือมีกำลังเท่าช้าง7เชือกเพราะผลกรรมในอดีตชาติที่เคยเกิดเป็นชาวนาเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่งเปียกฝนหนาวมีจีวรชุ่มโชกจึงก่อไฟถวายท่านเพราะทำให้พระท่านมีความแข็งแรงมีกำลังเกิดขึ้นทำให้ชาตินี้เขามีความแข็งแรงมากๆพอโตขึ้นพ่อจึงส่งให้ไปศึกษาเหล่าเรียนวิชาจากสำนักอาจารย์ที่สาปาโมกที่ตักกศิลาอหิงสกะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเต็มที่ในขณะเดียวกันก็ตอบแทนคุณอาจารย์ได้รับใช้อาจารย์และภรรยาด้วยความเคารพเสมอทำให้อาจารย์และภรรยาโปรดปรานมากโดยเฉพาะภรรยาของอาจารย์ที่เกื้อกูลเอ็นดูขาดเหลืออะไรก็หามาให้ลูกศิษย์คนอื่นไม่ได้ด้วยจึงอิจฉาหาเรื่องว่าเขาเป็นชู้กับภรรยาของอาจารย์ไปนู่นเลยแรกๆก็ไม่มีใครเชื่อหรอกค่ะจนคนนู้นคนนี้พูดกรอกหูบ่อยๆในที่สุดอาจารย์ก็หลงเชื่อวางแผนฆ่าแต่ว่าจะให้ฆ่าตรงๆคนอื่นก็จะคอรหาชื่อเสียงของตนก็จะเสียหายใครจะกล้าส่งลูกหลานมาเลยใช้วิธีการบอกว่าศิษย์ที่จบการศึกษาต้องให้คารุทักษิณาคือของบูชาครูแก่อาจารย์ซึ่งก็คือนิ้วมือขวาของคน 1,000 นิ้วเพราะอาจารย์คิดว่าใน 1,000 คนนี้ยังไงก็ต้องมีสักคนที่ฆ่าอหิงสกะได้แน่ๆเป็นการยืมมือคนอื่นฆ่าแบบเนียนๆซึ่งอหิงสกะตอนแรกก็ไม่กล้าค่ะจะดีเหรอแต่ก็ยอมทำตามเพราะด้วยความที่ตนรักและเคารพอาจารย์เป็นทุนเดิมแต่ผิดที่อาจารย์คาดไว้อหิงสกะออกฆ่าคนเป็นว่าเล่นเมื่อได้นิ้วมือมาก็แขวนไว้ตามกิ่งไม้เมื่อเห็นว่านกกามาจิกกินน่าจะไม่ปลอดภัยจึงเอาด้ายคล้องนิ้วมือไว้ทำมาเป็นพวงมาลัยคล้องไหล่ทำให้ได้สมญานามใหม่ว่าองคุลิมานแปลว่าผู้มีนิ้วมือเป็นพวงมาลัย
พฤติกรรมของโจรองคุลิมานถูกลือไปทั่วเป็นที่หวาดกลัวของผู้คนตามถนนหนทางไม่มีใครกล้าเดินทางบ้านตามชนบทก็ร้างอยู่กันไม่ได้ความทราบถึงหูของพระเจ้าประเสริฐโกศลจึงทรงสั่งให้จัดทหารออกตามล่าโจรองคุลิมานปุโรหิตภัควะผู้เป็นพ่อทราบเรื่องแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนแต่อย่างใดเพราะทำใจไว้แล้วว่าลูกของตนเป็นโจรก่อกรรมทำเข็นไว้มากสักวันก็ต้องโดนประหารแต่นางมันตานีผู้เป็นแม่ทำใจไม่ได้จึงขอร้องปุโรหิตให้ไปตามหาลูกชายปุโรหิตปฏิเสธนางจึงจะไปตามหาเองเพื่อเกลี้ยกล่อมลูกชายให้มอบตัวก่อนโดนจับขณะที่นางกำลังเดินมุ่งหน้าไปป่าที่โจรองคุลิมานอยู่โจรเห็นจำได้ว่าเป็นแม่แต่ไม่สนแล้วเพราะความหน้ามืดตามัวอยากจะได้นิ้วมือจึงถือดาบหมายจะฆ่าเพราะอีกแค่1 นิ้วก็จะครบ 1,000 นิ้วพอดีวันนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูอุปนิสัยของเวนยศาสตร์ทรงเห็นว่าโจรองคุลิมานสามารถบรรลุธรรมได้และเห็นได้ว่าหากเขาทำอนันตริยกรรมฆ่าแม่ตัวเองก็จะไม่สามารถบรรลุมรรคผลได้จึงรีบเสด็จไปขวางหน้าโจรองคุลิมานก่อนที่จะวิ่งถึงแม่โจรเห็นก็เปลี่ยนเป้าหมายหันมาไล่ตามพระองค์แทนพระองค์จึงทรงแสดงปาฏิหาริย์ให้โจรองคุลิมานวิ่งตามไม่ทันเหนื่อยล้ายืนอยู่กับที่แล้วร้องบอกให้พระองค์หยุดก่อนสมณะหยุดก่อนเราหยุดแล้วแต่เธอสิไม่หยุดท่านหมายความว่ายังไงข้าพเจ้าไม่เข้าใจตถาคตหมายความว่าเราหยุดฆ่าสัตว์แล้วแต่เธอสิไม่หยุดองคุลิมานได้ฟังแล้วรู้สึกได้ทันทีว่าคนที่ตนกำลังพูดอยู่ด้วยคือพระพุทธเจ้าจึงทิ้งดาบก้มลงกราบพระบาทเขาเกิดปีติสมนัสอย่างแรงกล้าและด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมาได้กระตุ้นเตือนใจเขาได้ขอบวชพระพุทธองค์อนุญาตตามที่ขอส่วนทางพระเจ้าประเสริฐโกศลประชาชนพากันมาชุมนุมหน้าประตูวังขอร้องให้พระราชาจับโจรให้ได้ตอนนี้พวกเราอยู่กันด้วยความหวาดกลัวเหลือเกินพระเจ้าประเสริฐโกศลพร้อมบริวารมากมายเสด็จออกจากพระนครไปที่วัดพระเชตวันเพื่อไปเฝ้าพระบรมศาสดาทรงถวายบังคมแต่สีหน้าท่าทางดูจะไม่สู้ดีเท่าไหร่พระพุทธองค์จึงถามว่ามหาบพิตรเป็นยังไงพระเจ้าพิมพิสารหรือว่ากษัตริย์ลิชวีมาทำให้ขุ่นเคืองใจหรือพระราชาบอกว่าไม่ใช่แต่คือโจรองคุลิมานผู้มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตฆ่าคนไม่เลือกหน้าแล้วเอานิ้วมือมาร้อยเป็นพวงผู้คนแตกตื่นหวาดกลัวไปหมดหม่อมชั้นต้องประหารมันให้ได้พระพุทธองค์จึงทรงถามว่าหากมหาบพิตรเห็นโจรองคุลิมานโกนผมและหนวดนุ่งผ้ากาสายะออกบวชเป็นภิกษุเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ฉันอาหารมื้อเดียวประพฤติพรหมจรรย์มหาบพิตรจะทำอย่างไรหม่อมชั้นก็จะไหว้ลุกรับเชื้อเชิญให้ท่านนั่งบำรุงด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะยาอัฐบริขารคุ้มครองป้องกันภัยอย่างเป็นธรรมว่าแต่องคุลิมานทุศีลทำบาปกรรมปานนั้นจะเป็นไปได้อย่างไรพระเจ้าค่ะพระพุทธองค์จึงทรงชี้ไปทางขวานั่นไงองคุลิมานพระราชาก็กลัวอกสั่นขวัญแขวนขนลุกไปหมดจนพระพุทธเจ้าต้องตรัสบอกว่าอย่ากลัวเลยท่านไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใครแล้วพระราชาจึงค่อยหายกลัวเข้าไปถามไถ่ถึงตระกูลของท่านตามสมควรและปวารณาขออุปถากค่ะจากนั้นท่านก็ตรัสสรรเสริญพระบรมศาสดาว่าช่างน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนทรงทรมานบุคคลที่ใครๆก็ทรมานไม่ได้ทรงปราบบุคคลที่แม้แต่คนมีอาวุธก็ปราบไม่ได้แต่พระองค์ปราบได้โดยไม่ต้องใช้อาวุธใดๆเลยแล้วก็ทูลลาไปด้วยความสบายใจพอเช้าอีกวันพระองคุลิมานได้ถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีเห็นหญิงท้องแก่ใกล้คลอดโอดโอยอยู่ท่านก็นำมาเป็นอารมณ์ว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมองหนอสัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมองหนอด้วยความสงสารพอถึงที่วัดเลยมาเล่าให้พระพุทธองค์ฟังพระพุทธองค์จึงตรัสว่าให้องคุลิมานเข้าไปหาหญิงท้องแก่และกล่าวสัจจวาจาว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยจงใจฆ่าสัตว์เลยด้วยสัจจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่เธอขอความสวัสดีจงมีแก่ทารกในครรภ์ถ้าอย่างนั้นจะเป็นการพูดเท็จหรือเปล่าเพราะข้าพระองค์ก็จงใจฆ่าสัตว์มากมายมาก่อนพระพุทธองค์จึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นจงกล่าวว่า
ตั้งแต่เกิดในเพศนักบวชไม่เคยจงใจฆ่าสัตว์เลยด้วยสัจจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่เธอขอความสวัสดีจงมีแก่ทารกในครรภ์พอได้ไปหาหญิงท้องแก่และกล่าวเช่นนั้นหญิงคนนั้นก็คลอดได้อย่างง่ายดายเหมือนกับเทน้ำออกจากเหยือกเลยค่ะจากนั้นพระองคุลิมานก็หลีกเล่นอยู่แต่เพียงผู้เดียวปรารภความเพียรไม่นานก็ได้บรรลุอรหันต์เช้าถัดมาท่านได้ไปบิณฑบาตที่กรุงสาวัตถี คนจำได้นี่มันอดีตโจรองคุลิมานนี่จึงขว้างก้อนดินก้อนหินท่อนไม้ใส่ด้วยความที่ยังจำไม่ลืมทำให้ท่านหัวแตกเลือดไหลบาดแตกสังฆาติขาดยับเยินกลับวัดพระบรมศาสดาเห็นท่านเดินมาแต่ไกลจึงตรัสบอกว่าเธอจงอดทนอดกลั้นไว้เธอจงอดทนอดกลั้นไว้เธอได้เสวยวิบากกรรมที่ทำให้เธอต้องตกนรกหมกไหม้หลายร้อยหลายพันปีในปัจจุบันนี้แล้วท่านก็หลีกเร้นอยู่แต่เพียงผู้เดียวเปล่งอุทานว่าผู้ใดที่เคยประมาทแล้วเลิกประมาทได้ในภายหลังผู้นั้นเหมือนพระจันทร์ที่โผล่พ้นเมฆหมอกทำให้โลกสว่างไสวได้ผู้ใดทำบาปกรรมไว้แล้วเปลี่ยนเป็นทำกุศลผู้นั้นเหมือนพระจันทร์ที่โผล่พ้นเมฆหมอกคือทำให้โลกสว่างไสวได้ภิกษุใดแม้จะยังหนุ่มแต่หมั่นปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้นั้นเหมือนพระจันทร์ที่โผล่พ้นเมฆหมอกคือทำให้โลกสว่างไสวได้ขอศัตรูทั้งหลายจงฟังคำของพระพุทธเจ้าขอศัตรูทั้งหลายจงปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าขอศัตรูทั้งหลายจงคบกัลยาณมิตรและยึดถือธรรมขอศัตรูทั้งหลายจงฟังธรรมของท่านผู้สอนให้มีความอดทนไม่โกรธตามการสมควรขออย่าได้เบียดเบียนเราหรือใครๆเลยขอให้ได้บรรลุพระนิพพานขอให้ช่วยคุ้มครองสัตว์ทั้งหลายให้ปลอดภัยคล้ายบิดามารดาคุ้มครองบุตรคนบางพวกฝึกตัวโดยใช้ท่อนไม้และแส้แต่พระพุทธเจ้าทรงฝึกเราโดยไม่ใช้ศาสตราหรืออาวุธเลยเมื่อก่อนเราชื่ออหิงสกะหมายถึงไม่เบียดเบียนใครแต่ก็ยังเบียดเบียนอยู่ตอนนี้เราไม่เบียดเบียนใครจริงๆเมื่อก่อนเราเป็นโจรใครๆก็เรียกกันว่าองคุลีมานจนได้มาพบพระพุทธเจ้าทำให้ถอนตัณหาได้หมดสิ้นเราทำบาปกรรมที่นำให้ไปเกิดในทุกขติไว้มากบัดนี้ได้รับผลกรรมแล้วและบริโภคอาหารอย่างไม่มีหนี้จงรักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนทรัพย์อันมีค่าอย่าได้ประมาทอย่ายินดีในกามเราดีแล้วที่ได้มาพบพระพุทธองค์บวชเป็นสาวกของท่านได้บรรลุวิชา3นับว่าได้ทำตามที่พระองค์สอนเมื่อก่อนอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาถ้ำก็อยู่อย่างระแวงบัดนี้เราอยู่อย่างเป็นสุขทั้งนั่งนอนยืนเดินพระพุทธองค์ทำให้เรารอดพ้นจากมือมารได้มาเป็นโอรสของท่านและสำหรับเรื่องที่พระองคุลิมานทำให้หญิงท้องแก่คลอดง่ายก็ยังเล่ากันจนถึงปัจจุบันนะคะว่าเหตุการณ์ตอนนั้นชาวบ้านทราบว่าท่านอยากช่วยเหลือหญิงท้องแก่เลยกันม่านให้ระหว่างท่านกับหญิงคนนั้นให้ท่านนั่งนอกม่านถวายตังค์ให้นั่งบอกหญิงคนนั้นว่าจะมาช่วยกล่าวสัจจวาจาที่บอกไปแล้วหญิงคนนั้นก็คลอดง่ายเป็นที่เล่าลือไปทั่วใครที่เจ็บท้องมาไม่ได้ก็ใช้วิธีให้คนเอาน้ำล้างตังแล้วเอาน้ำนั้นไปรดศีรษะการคลอดก็เรียบร้อยดีขยายขอบเขตการช่วยเหลือไปที่สัตว์ด้วยสัตว์ตัวไหนคลอดยากก็นำมาที่ตังนั้นจากผู้ทำลายชีวิตกลายมาเป็นช่วยชีวิตชาวบ้านได้หายหวาดกลัวท่านและกลายมาเป็นบทสวด7ตำนานองคุลิมานและปริตตังค่ะสำหรับอดีตชาติของท่านก็เกริ่นไปแล้วนิดหน่อยนะคะว่าชาติหนึ่งเคยเกิดเป็นชาวนาเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าตากฝนเปียกปอนทั้งสงสารและศรัทธาจึงก่อไฟให้ท่านผิงเพราะให้ความแข็งแรงจึงได้ความแข็งแรงบุญนั้นส่งผลให้ท่านมีกำลังเท่าช้าง7เชือกในทุกชาตินอกจากจะได้เห็นในชาตินี้ยังมีอีกชาติที่เห็นได้ชัดคือในสมัยพระพุทธเจ้าชื่อกัสสปะท่านเกิดเป็นพระเจ้าพรหมทัตแห่งเมืองพาราณสีทรงเสวยเนื้อคนเป็นอาหารจึงได้ชื่อใหม่ว่าโปริศาสแปลว่าคนกินคนหลังจากถูกเนรเทศให้ออกไปนอกเมืองได้เสด็จล่าคนมาเสวยทุกวันสุดท้ายได้จับพระราชาทั่วชมพูทวีปไว้100 องค์มาทำพลีกรรมถวายเทวดาที่เคยบนไว้แต่ยังไม่ทันทำพลีกรรมพระเจ้าสุตตโสมะสหายเก่าที่เคยร่ำเรียนกันมาได้มาเตือนสติทำให้ท่านคิดได้ปล่อยพระราชา100 องค์ให้เป็นอิสระแล้วเวียนว่ายตายเกิดจนชาติสุดท้ายได้มาเป็นพระองคุลิมานที่เรารู้จักกันนั่นเอง
และเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะเตยได้อ่านแล้วก็เศร้านะคะเศร้าแทนไม่มีใครอยากเป็นคนไม่ดีทุกคนอยากเป็นคนดีเป็นที่รักของคนอื่นทั้งนั้นแต่พอไม่รู้ว่าทำยังไงพอมาเจอคนที่สามารถแนะนำสั่งสอนได้ก็เชื่อแต่ดันเชื่อคนผิดโชคดียังมีกัลยาณมิตรคนสำคัญของโลกอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคอยแนะนำทำให้ชีวิตของท่านแม้จะมีต้นร้ายแต่ปลายดีค่ะถ้าเป็นเราขึ้นมาก็คิดไม่ออกเลยนะคะจะต้องทำยังไงใช่ฆ่าคนเหรอไม่ได้แล้วทำยังไงจะเจอครูดีล่ะแต่ว่าเราต้องอธิษฐานจิตค่ะให้ได้เจอครูดีเจอกัลยาณมิตรที่คอยชี้ทางถูกให้เราในชีวิตแล้วทุกคนล่ะคะฟังเรื่องนี้มีข้อคิดว่ายังไงเหมือนที่เคยฟังกันมาก่อนหรือเปล่าถ้าเห็นว่าเรื่องนี้ดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งช่องเผือกสีขาวไว้นะคะจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆก่อนใครถ้าน้องๆหนูๆได้ดูคลิปนี้จะสอบเรื่องพระองคุลิมานนะคะขอให้สอบได้คะแนนเต็มบวกไปเลยวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ